นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพสังขาราทุกขาสัพเพธัมมาอนัตตาติยะธาปัญญายปัสสติอาทานิพินทติทุกเขเอสมัคโควิสุทธิยาติธัมโมสักกัจจังโสตโพติณบัดนี้จะได้วิสัชนาพระธรรมเทศนาของพระผู้มีพระภาคเจ้าเพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาส่งเสริมศรัทธาความเชื่อ และวิริยะความภาคเพียรของท่านทั้งหลายผู้เป็นพุทธบริษัทให้เจริญงอกงามก้าวหน้าตามทางแห่งศาสนาของสมเด็จพระบรมศาสดามันเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายกว่าจะยุติลงด้วยเวลาธรรมเทศนาในวันนี้เป็นไปตามธรรมดาของระเบียบประเพณีแห่งการเข้าพรรษาในครั้งแรกของพรรษานี้ได้แสดงเรื่องรัตนะสามครั้งต่อมาได้แสดงเรื่องสิกขาสามครั้งต่อมาอีกได้แสดงเรื่องโลกุตตรธรรมสามส่วนในวันนี้จะได้แสดงติดต่อกันไปโดยลำดับเรื่องสามัญลักษณะสามคือเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาในวันนี้เราจะพูดถึงสามัญลักษณะสามประการที่เป็นเรื่องของสติปัญญาในชั้นที่ละเอียดสุขุมที่มองสิ่งต่างๆให้ดีและมีสติสัมปชัญญะอยู่แล้วก็จะรับรองว่าไฟจะเกิดขึ้นไม่ได้สามัญลักษณะแปลว่าลักษณะที่เป็นสามัญคือทั่วไปแก่สิ่งทั้งปวงโดยเฉพาะประเภทที่เรียกว่าสังขารลักษณะสามอย่างนี้จะทั่วไปแก่สังขารทั้งปวงสังขารนั่นคือสิ่งที่มันมีเหตุปัจจัยปรุงแต่งแล้วเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัยนั้นยกเว้นพระนิพพานตัวอย่างเดียวก็เรียกว่าสังขารเท่านั้นเดี๋ยวนี้สิ่งที่มันเป็นปัญหาก็คือสิ่งที่ไม่ใช่นิพพานไม่ใช่นิพพานคือไม่เย็นเพราะว่ามันไม่ดับไฟมันยังไม่ดับถ้าไฟมันดับแล้วมันก็หมดเรื่องหมดปัญหาไม่มีเรื่องที่จะต้องทำอะไรเห็นดูว่าไฟมันยังไม่ดับมันยังมีเรื่องมันยังมีปัญหาเนี่ยคือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เรียกว่าสังขารก็จะต้องดูดีว่ามันมีลักษณะอย่างไรเพื่อจะได้ไม่ไปทำให้มันเกิดเป็นไฟหรือว่าเป็นความทุกข์ขึ้นมารู้จักพิจารณาสังขารให้เห็นตามที่เป็นจริงว่าประกอบอยู่ในลักษณะอย่างไรบ้างเรียกว่าเป็นผู้ที่มีปัญญาไม่ประมาทลักษณะสามประการคืออนิจจังทุกขังอนัตตาพูดกันได้กินปาก
ำหรับคนสมัยโบราณ คนสมัยโบราณเขาอาจจะพลั้งปากออกไปว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาได้ง่ายเพราะมันชินอยู่ในความคิดความนึกหรือมากที่สุดแต่การฟังมันฟังมาก คนสมัยนี้น่าจะเป็นพระเป็นเณรสมัยนี้ก็ดูจะไม่เคยพลั้งปากออกมาว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาเลยคนแก่ๆสมัยโน้นแม้แต่ชาวบ้านก็ยังพลั้งปากออกมาว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาในหลายๆกรณีจะคิดดูเถอะว่านี่ระหว่างคนทั้งสองจำพวกนี้คนไหนอยู่ใกล้ชิดพระพุทธเจ้ามากกว่ากัน ถ้าคนสนใจเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา กันให้จริงจังแล้วมันจะดีกว่านี้ดีกว่าสภาพที่กำลังเป็นอยู่ในเวลานี้อย่างมากมายอย่างที่จะเปรียบกันไม่ได้ เดี๋ยวนี้มันมีแต่คนหลับหูหลับตาต่อเรื่องนี้มันจึงมีความเห็นแก่ตัวยึดมั่นถือมั่นจนเกิดกิเลสจนเบียดเบียนกันจนอยู่ด้วยความเบียดเบียนกันไปตลอดทั้งวันทั้งคืนเพราะไม่เห็นความจริงของสังขารที่ว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาที่จะให้เบื่อหน่ายต่อการยึดถือแล้วมันไม่เกิดกิเลสแล้วมันก็ไม่ร้อนหรือไม่เบียดเบียนกัน เรามาลองพิจารณากันดูว่ามันจะเป็นอย่างนั้นได้อย่างไร ทำไมท่านจึงตรัสไว้ว่าสัพเพสังขาราอนิจจาติยถาปัญญายปัสสติ เมื่อใดเห็นตามที่เป็นจริงด้วยปัญญาว่าสังขารเป็นของไม่เที่ยงอัตถานิเป็นสติทุกเขเอสมัคโควิสุทธิยาเมื่อนั้นก็จะเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์นั่นคือหนทางแห่งความบริสุทธิ์ ถ้าเห็นอนิจจังมันจะเบื่อต่อสิ่งที่เป็นทุกข์ได้อย่างไรแล้วว่าการเห็นชนิดนั้นจะเป็นหนทางแห่งความบริสุทธิ์หมดจดได้อย่างไรอนิจจังตามตัวหนังสือก็แปลว่าไม่เที่ยงหากว่าไม่นิจว่าเที่ยงอนิจจังก็แปลว่าไม่เที่ยง จะดูกันยังไงว่ามันไม่เที่ยงดูกันหยาบๆก็ได้ก็เห็นในสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างชัดเจนก็มีแต่บางอย่างมันไม่ได้แสดงอย่างที่สายตาธรรมดาจะมองเห็นได้เป็นความเปลี่ยนแปลงของก้อนหินเด็กๆก็ไม่มองเห็นได้ว่ามันไม่เที่ยงหรือว่าถ้ามันเป็นเรื่องทางนามธรรมทางจิตใจล้วนๆ มันก็ยังดูกันลำบากหรือมันสับสนในบางอย่างมันจะรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นทุกทีจะเห็นว่ามันเป็นของเที่ยงไปเสีย มันต้องรู้จักดูว่าไอ้สิ่งที่เรียกว่าสังขารทั้งปวงนี้มันไม่ได้เป็นอิสระหรือมีอะไรเด็ดขาดอยู่ได้ในตัวมันเอง มันต้องมีเหตุปัจจัยอย่างใดอย่างหนึ่งทำให้มันเกิดขึ้นมา ไม่ว่าอะไรที่เรียกว่าสังขารทั้งหลายนี่แล้วก็ต้องมีเหตุปัจจัยช่วยทำให้เกิดขึ้นมาแม้แต่ว่าก้อนหินนี่มันต้องมีเหตุปัจจัยที่ทำให้มันมาเป็นก้อนหินแล้วมาอยู่ในสภาพอย่างนี้ ส่วนของที่เห็นได้ง่ายเช่นต้นไม้อย่างนี้ก็เห็นอยู่ว่ามันก็ต้องอาศัยเม็ดผลไม้อาศัยอาหารอาศัยดินอาศัยแสงแดดอาศัยน้ำอะไรต่างๆมันจึงเป็นต้นไม้ขึ้นมา
ไปอยู่ไปเปลี่ยนแปลงไป ถ้าเป็นจิตใจของคนเป็นร่างกายของคนหรือของสัตว์มันก็ยิ่งเห็นว่ามันมีเหตุปัจจัยยิ่งไปเสียกว่าต้นไม้ยังมีบิดามารดาเป็นแดนเกิดอาศัยเจริญเติบโตด้วยอาหารนี่มันก็มีเหตุปัจจัยเห็นชัดแต่ว่าเป็นร่างกายของคนก็ตามของสัตว์ก็ตามล้วนแต่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัยนั้นเมื่อเรากินอาหารเข้าไปเป็นข้าวสุกแกงกลับอะไรก็ตาม อาหารนั้นมันก็ต้องเปลี่ยนมันจึงไปบำรุงร่างกายเนื้อหนังได้ถ้ามันยังเปลี่ยนต่อไปอีกที่มันจะเป็นอุจจาระเป็นปัสสาวะเป็นอะไรต่อไปร่างกายมันก็ต้องเปลี่ยนนับตั้งแต่ว่ามันมีร่างอาหารจะมาบำรุงแล้วอาหารมันเปลี่ยนร่างกายมันก็ต้องเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนตามมันไปหมดนี่เห็นได้ง่ายเพราะว่าเป็นวัตถุว่าเป็นเรื่องทางจิตใจความคิดความนึกมันก็มีเหตุมีปัจจัยที่ทำให้คิดให้นึกมันจึงนึกคิดคนธรรมดาจะนึกคิดโดยไม่มีเรื่องไม่ได้มันต้องมีเรื่องแล้วเรื่องนั้นมันก็ต้องมาจากเหตุปัจจัยของมันเองอีกล้วนจะมาจากเหตุปัจจัยของมันเองอีกเป็นลำดับทยอยกันเข้ามาจนมากระทบจิตใจของคนคนก็เกิดความรู้สึกเกิดความคิดนึกเกิดความต้องการเกิดความร่าร้อนทนทุกข์ทรมานขึ้นมาได้ในจิตใจอย่างนี้เรียกว่ามันมีเหตุมีปัจจัยเมื่อมันเปลี่ยนไปตามเหตุตามปัจจัยนั่นแหละเขาเรียกว่ามันเป็นทุกข์มันเป็นอนิจจังคือไม่เที่ยงมีแค่ความสั้นๆทั้งสองข้อมันมีเหตุปัจจัยปรุงแต่งข้อหนึ่งแล้วมันเปลี่ยนไปตามอำนาจของเหตุปัจจัยที่ปรุงแต่งนี่ข้อหนึ่งสองข้อนี้ก็เรียกว่าอนิจจังเพียงพอแล้ว ที่จะดูกันอีกทีหนึ่งให้เห็นเป็นหลักเกณฑ์มากขึ้นว่าที่ว่าสังขารนี่แบ่งว่าเป็นสองพวกด้วยกัน คือมีจิตหรือมีวิญญาณนี่พวกหนึ่งแล้วไม่มีจิตไม่มีวิญญาณนี่พวกหนึ่ง เดี๋ยวนี้ยุติกันได้ทีแล้วว่าสังขารที่ไม่มีจิตไม่มีวิญญาณเช่นก้อนหินก้อนดินล้วนๆอย่างนี้เป็นต้นสังขารพวกหนึ่งมันมีชีวิตมันมีวิญญาณแม้ที่สุดแต่พืชพันธุ์ต้นไม้นี่ก็มีชีวิตจะมีความรู้สึกมีวิญญาณไปตามระดับของต้นไม้สัตว์เดรัจฉานก็มีจิตมีวิญญาณคนก็มีจิตมีวิญญาณอย่างนี้เรียกว่าสังขารพวกที่มีจิตหรือมีวิญญาณมีสังขารอยู่สองพวกอย่างนี้นี่ความเปลี่ยนมันก็ต้องเปลี่ยนไปตามส่วนตามสัดส่วนที่มันมีไอ้สังขารที่ไม่มีจิตไม่มีวิญญาณมันก็เปลี่ยนไปในส่วนรูปธรรมหรือฝ่ายวัตถุมันก็เปลี่ยนไปมันเปลี่ยนอย่างเดียวแต่ถ้าสังขารที่มันมีจิตมีวิญญาณนั่นมันก็เปลี่ยนถึงสองส่วนทั้งสองส่วนคือเปลี่ยนทั้งทางรูปธรรมและทั้งทางนามธรรมที่ร่างกายล้วนๆวัตถุล้วนๆมันก็เปลี่ยนเนื้อหนังกระดูกเอ็นนี่ผมขนก็ตามมันก็เปลี่ยนส่วนรูปธรรมนี่ส่วนจิตส่วนวิญญาณส่วนนามนั้นมันก็เปลี่ยนนี่เราจะเห็นได้ว่าสังขารที่มีใจครองนี่มันเปลี่ยนน่ากลัวกว่าเพราะมันเปลี่ยนถึงสองเท่าเปลี่ยนทั้งทางรูปและทางนามสังขารที่ไม่มีใจครองนี่มันเปลี่ยนเพียงเท่าเดียวส่วนเดียวคือเปลี่ยนเฉพาะส่วนรูปที่ปัญหาเนี่ยมันมีแต่สังขารประเภทที่มีจิตมีวิญญาณรู้สึกคิดนึกได้ไอ้สิ่งที่ไม่มีจิตไม่มีวิญญาณคิดนึกได้มันก็ไม่มีปัญหา
เป็นก้อนหินอย่างนี้มันไม่มีปัญหามันไม่มีความรู้สึกคิดนึกมันเกือบจะ ไม่ต้องพูดถึงก็ได้แต่ว่าเราจะดูกันอีกทางหนึ่งว่าความเปลี่ยนของมันนี่มันมีค่าต่อมนุษย์อย่างไรบ้างส่วนในสังขารที่มันมีจิตใจเช่นต้นไม้มันก็มีปัญหาต้นไม้นี่มันก็มีปัญหาเหมือนกับคนเราที่มันมีปัญหาว่าจะอยู่บ้างจะตายบ้างมันดิ้นรนเพื่อจะอยู่ต่อสู้เหมือนกันยิ่งศึกษาไปก็ยิ่งพบว่าต้นไม้นี่มันก็มีความรู้สึกดิ้นรนต่อสู้เพื่อจะอยู่เพียงแต่มันเคลื่อนไหวเร็วๆไม่ได้มันแสดงอย่างเปิดเผยไม่ได้มันแสดงอย่างลึกซึ้ง เดี๋ยวนี้มีเครื่องมือวัดความเปลี่ยนแปลงภายในต้นไม้ที่เป็นส่วนความรู้สึกก็วัดได้มันมีความหวั่นไหวมากอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นเหมือนกันวัดที่เครื่องวัดที่เขาทำขึ้นเฉพาะเอาเป็นว่าต้นไม้นี่มันก็มีความรู้สึกนี่มันก็มีปัญหาถ้ามันจะตายมันก็ต่อสู้อย่างที่เราเห็นกันอยู่นี่สัตว์เดรัจฉานยังเห็นง่ายมันต่อสู้เพื่อจะอยู่มีปัญหาต้องต่อสู้มากไปกว่าต้นไม้จะอีกที่คนมันก็ยิ่งไปกว่านั้นอีกยิ่งเป็นไปตามอำนาจของอวิชชาโดยแล้วก็ยิ่งมีปัญหามากนี่ทีนี้มันมาดูกันว่าความเปลี่ยนแปลงนี่มันมีผลอย่างไรถ้าว่าเราเห็นความเปลี่ยนแปลงก็จะเห็นว่าสิ่งทั้งหลายมันไม่มีอะไรที่จะเป็นอิสระโดยตัวมันเองมันต้องเปลี่ยนแปลง ไม่ก็อย่าไปยึดถือให้มันมากเช่นอย่าไปโกรธเมื่อมันไม่ได้ตามที่ต้องการอย่าไปเสียใจในเมื่อมันไม่ได้ตามที่ต้องการหรืออย่าไปเป็นทุกข์เป็นร้อนในเมื่อมันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการเพราะเหตุว่ามันต้องเปลี่ยน เราจะให้คนที่เรารักพอใจอยู่ตลอดเวลามันก็ไม่ได้เพราะมันต้องเปลี่ยนหรือว่าสิ่งที่เราพอใจรักใคร่ให้มันอยู่กับเราตลอดเวลานี่มันก็ไม่ได้มันต้องเปลี่ยน เพราะแม้แต่ตัวคนนั่นเองมันก็เปลี่ยนร่างกายมันก็เปลี่ยนจิตใจมันก็เปลี่ยนกันไปเป็นทุกทิศทุกทางทุกคนทุกแห่งเห็นอย่างนี้จะบ้าง มันก็จะหยุดเองจะหยุดหลงไหลรักใคร่ยึดถือได้เอง เห็นอนิจจังความเปลี่ยนแปลงเรื่อยของสังขารทั้งหลายจะเกิดความรู้สึกอย่างไรลองเทียบเคียงดูกับคนคนหนึ่งที่มันไม่เห็นเลยมันโง่หรือจะโง่มันไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงนี่เลยมันจะเอาแต่ความรู้สึกของตัวเองประพฤติแล้วมันจะรู้สึกอย่างไรมันต้องการอย่างที่กิเลสตัณหามันจะพาไปด้วยความโง่ส่วนคนหนึ่งมันมีปัญญาว่ามันเห็นอนิจจังโดยแท้จริงนี่มันก็ไม่โง่ถ้ามันจะต้องการอะไรบ้างปรารถนาอะไรบ้างมันก็ปรารถนาด้วยความรู้สึกที่ไม่โง่เพราะนั้นมันจึงไม่ปรารถนาในทางที่ผิดที่ทำให้ตัวเองต้องเป็นทุกข์ คนที่ฉลาดมองเห็นความเปลี่ยนแปลงของสังขารอยู่เสมอของสิ่งทั้งปวงรอบตัวเราอยู่เสมอมันก็ไม่มีที่ไปจดจ่อ ว่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ภาษาบาลีเขาเรียกว่าอนิมิตตะหรือไม่มีนิมิตที่หมายมั่น ถ้าเราเห็นว่าทุกอย่างมันจะไหลไปเรื่อยมันหยุดอย่างนี้แล้วจะไปหมายมั่นที่ตรงไหนได้ เพราะว่าเห็นอยู่แต่ความไหลเรื่อยแล้วไม่มี
ความหมายมันจะไปจดไปจ่อลงที่ตรงนั้นตรงนี้ว่าเป็นเราเป็นของเราอย่างนี้ความคิดมันก็ปราศจากความหลงจิตหรือความยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละไปดูเถอะว่ามันจะบริสุทธิ์มันจะเป็นจิตบริสุทธิ์หรือไม่เทียบกับคนโง่ทั่วไปที่ไม่เห็นอนิจจังมันก็หมายมั่นที่ตรงนั้นหมายมั่นที่ตรงนี้หมายมั่นอย่างนั้นหมายมั่นอย่างนี้ อย่างนี้เรียกว่ามันมีนิมิตที่เป็นที่จดจ่อแห่งใจเป็นการจดจ่อลงไปว่ากูจะเอา กูจะเอาที่ตรงนั้นตรงนี้เอาอย่างนั้นอย่างนี้นั่นมันมีนิมิตเพราะมันเห็นว่าเที่ยงนี่มันต้องได้อย่างใจต้องอยู่กับเราต้องเป็นของเที่ยงแท้แน่นอนอยู่กับเราเหมือนว่าเขาเห็นก้อนหินก้อนที่เที่ยงก็หมายว่ามันจะอยู่กับเรามันก็มีอันนี้เป็นนิมิตถ้ามีนิมิตเป็นที่จดจ่อแห่งจิตว่าจะเอานี่แล้วมันก็ติดอยู่ที่นั่นมันก็ไม่บริสุทธิ์เพราะมันโง่มันหลงมันไม่หลุดพ้นตัวเห็นในความไม่เที่ยงที่ไหลอยู่เป็นเกลียวอย่างนี้ไม่อาจจะไปจดลงที่ไหนได้นี่เรียกว่าไม่มีนิมิตมันก็หลุดพ้นอยู่ในตัวโดยอัตโนมัติเขาเรียกภาวะอย่างนี้ว่าอนิมิตตวิโมกข์ วิโมกข์คือความหลุดพ้นจิตไม่ถูกอะไรพัวพันเดิมหน้าความที่จิตนั้นไม่มีนิมิตเพราะว่ามันเห็นอนิจจังคือความไหลเป็นเกลียวอยู่ตลอดเวลาของสังขารทั้งปวงไม่รู้จะไปจดลงที่ตรงไหนว่าจะเอาเป็นเราหรือเป็นของเรา ความที่จิตเป็นอิสระในลักษณะเช่นนี้เขาเรียกว่าอนิมิตตวิโมกข์ความหลุดพ้นเพราะไม่มีนิมิตมีผลเกิดมาจากการเห็นอนิจจังของสังขารทั้งปวงอยู่แล้วมันจะไปรักไอ้สิ่งที่ไม่เที่ยงนั้นได้อย่างไรนั้นท่านจึงกล่าวว่าอัฏฐนิพพินทติทุกเขเมื่อนั้นจะเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนเคยโง่เคยหลงว่าจะเอาจะเป็นเอสะมัคโควิสุทธิยานั่นย่อมเป็นหนทางแห่งความบริสุทธิ์หมดจดดังนี้นี่คือประโยชน์ของการเห็นอนิจจังว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงนี่ข้อที่สองทุกขังสังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์นี่ก็เหมือนกันมันต้องเล็งถึงว่าสังขารไหนสังขารที่มีจิตใจครองหรือสังขารที่ไม่มีจิตใจครองแม้ว่าคำพูดนี้จะกล่าวรวบหมดว่าขึ้นชื่อว่าสังขารแล้วจะต้องเรียกว่าเป็นทุกข์ทั้งนั้นแต่เมื่อสังขารมันไม่เหมือนกันสังขารบางอย่างมีจิตใจครองสังขารบางอย่างไม่มีจิตใจครองนั้นคำว่าเป็นทุกข์นั่นก็ต้องมีความหมายแยกกันได้เป็นหลายอย่างมันจะต้องดูให้ดีอย่าดันทุลังพูดไปเสียว่ามันเป็นทุกข์มันเจ็บปวดทนทรมานมันก็พูดได้ในความหมายหนึ่งในระดับหนึ่งแต่ในระดับหนึ่งมันไม่เป็นอย่างนั้นเช่นก้อนหินนี่มันเป็นสังขารแล้วก้อนหินนี่จะเป็นทุกข์อย่างไรคำว่าทุกข์นั้นต้องมีความหมายอย่างอื่นจากคำว่าทุกข์ที่ใช้กับสังขารที่มันมีความรู้สึกคิดนึกถึงแม้สังขารที่มันมีความรู้สึกคิดนึกอย่างคนเรานี่แหละเมื่อพูดว่าเป็นทุกข์นี่มันก็ยังต้องแยกกันสองทีสามทีอยู่อีกนั่นเองว่าสังขารเป็นทุกข์อย่างของคนธรรมดาสามัญนี่เพราะว่ามันไปโง่ไปยึดถือว่าเป็นตัวเราเป็นของเรานี่มันก็เป็นทุกข์แบบทรมานนี่อย่างหนึ่ง ที่นี่สังขารที่เป็นร่างกายหรือขันธ์อันบริสุทธิ์ของพระอรหันต์แล้วมันเป็นทุกข์หรือเป็นสุขมันก็ต้องเป็นทุกข์อีกนะเพราะมันเป็นของไม่เที่ยงในส่วนนั้นแต่มันเป็นทุกข์อีกความหมายหนึ่งนี่ยกตัวอย่างให้เห็นว่าคำว่าเป็นทุกข์เป็นทุกข์นี่มันหลายรับหลายซ้อนหลายความหมายดูให้ดี นี่ก็ต้อง
ศึกษาบาลีกันบ้างมันง่ายหน่อยเพื่อรู้ว่าคำว่าทุกขะทุกขังอะไรก็ตามนี่มันแปลได้หลายอย่างหลายประการแต่ที่จำเป็นจะต้องรู้กันในชั้นนี้ก็เอาสักสี่อย่างก็พออย่างที่หนึ่งว่ามันทนยากทุกขังนี่แปลว่าทนได้ยากคือลำบากทรมานนั่นแหละนี่มันมีแต่ความรู้สึกมันต้องมีแต่สังขารที่มีความรู้สึกคือสังขารที่มีใจครองคือสิ่งที่มีชีวิตมีความรู้สึกนั่นแหละแล้วมันก็ยึดถือสิ่งนั้นว่าเป็นตัวเราเป็นของเราก็เกิดความทนยากหรือเป็นทุกข์ทรมานขึ้นมาทุกอย่างนี้แปลว่าทนยากก็มีแก่ความรู้สึกของสิ่งที่มีความรู้สึกแต่แก่สังขารที่มีจิตมีใจครองความหมายที่สองคำว่าทุกข์แปลว่าน่าเกลียด ดูแล้วมันน่าเกลียด ทุกข์แปลว่าน่าเกลียดอิกขะอักขะนี่แปลว่าดูแล้วน่าเกลียดดูน่าเกลียดน่าเกลียดเพราะอะไรก็เป็นมายาหลอกลวงเปลี่ยนแปลงเรื่อยไหลเรื่อยคือหลอกกันเรื่อยมันน่าเกลียดแก่ตาดูเห็นแล้วมันรู้สึกเกลียดนี่สังขารชนิดไหนมีลักษณะที่เปลี่ยนแปลงเรื่อยสังขารนั่นจะมีลักษณะแห่งความน่าเกลียดน่าเบื่อหน่ายน่าระอาความทุกข์นี้มันไม่ได้เกี่ยวกับทรมานหรือไม่ทรมานแต่ตามันดูเห็นแล้วมันรู้สึกน่าเกลียดฉะนั้นโลกนี้มันไม่เคยมีแล้วมันมีแล้วมันเปลี่ยนไปมันจะแตกดับลงวันหนึ่งถ้าเรามองเห็นอย่างนี้ทีเดียวตลอดสายแล้วก็รู้สึกว่าแม้มันหลอกลวงมันเป็นมายามันน่าเกลียดไม่น่าพอใจอะไรเลยนี่สังขารเป็นทุกข์ก็คือมีลักษณะต่อความน่าเกลียดอยู่ที่นั่นเป็นได้ทั้งสองสังขารแต่ถ้าเป็นทุกข์ทรมานนั่นจะเป็นได้แต่สังขารที่มีใจครองที่ความหมายที่สามมันแปลว่าว่างอย่างน่าเกลียดคือไม่มีตัวตนมันเป็นของเคว้งคว้างไปตามความเปลี่ยนแปลงมีแต่ความเปลี่ยนแปลงไม่มีจริงที่ตรงไหนไม่มีเพียงแค่อย่างยืนที่ตรงไหนไม่มีอิสระที่ตรงไหนไม่มีส่วนที่ควรจะเข้าไปจับฉวยเอาเลยอย่างนี้จะมันว่างจากส่วนที่ควรจับฉวยก็เป็นการว่างอย่างน่าเกลียดนี่เป็นคำแปลที่พระอัตถกถาจารย์พระโบราณอาจารย์บางคนอธิบายว่าแต่ไม่ทั่วไปคือเขาจะไม่สนใจกันถึงขนาดนี้โดยมากจะได้พบไปเห็นว่าพระอัตถกถาจารย์บางคนท่านพยายามแนะอีกแง่หนึ่งว่าทุกขังนี่ขังแปลว่าว่างทุกแปลว่าน่าเกลียดทุกแปลว่ามันว่างอย่างน่าเกลียดนี่มันเป็นแก่ธรรมชาติทั้งหลายมันอยู่ที่ธรรมชาติทั้งหลายรูปธรรมนามธรรมที่เรามองเห็นถ้าเรามองดูโลกในแง่ความเปลี่ยนแปลงไหลเรื่อยแล้วมันจะเห็นว่ามันว่างอย่างน่าเกลียดอย่างนี้ก็เป็นไปได้ในสองสังขารเลยเหมือนกันสังขารไม่มีจิตใจครองเป็นก้อนหินนี่ก็ว่างอยู่อย่างน่าเกลียดสังขารที่มีใจครองอย่างต้นไม้อย่างสัตว์อย่างคนนี่มันก็ว่างอยู่อย่างน่าเกลียดนี่คำว่าทุกขังแปลว่าว่างอย่างน่าเกลียดอย่างนี้ก็มีนี่ความหมายที่สี่เป็นความหมายพิเศษทุกขังจะแปลว่านำมาซึ่งความทุกข์
เป็นที่ตั้งแห่งความทุกข์แก่บุคคลผู้ยึดถือสังขารไหนก็ตามในความหมายไหนก็ตามที่มันไม่เที่ยงมันจะมีมันจะเป็นทางที่นำมาซึ่งความทุกข์สิ่งทั้งปวงนี่มันล้วนจะมีภาวะอย่างหนึ่งที่เรียกว่าเป็นทุกข์เนี่ยคือมันจะนำมาซึ่งความทุกข์เมื่อเข้าไปยึดถือมันคำว่าเมื่อเข้าไปยึดถือมันนี่ก็ต้องเข้าใจดีๆว่าเราอย่ามองข้ามเช่นเมื่อเรามันเจ็บปวดที่เนื้อที่หนังเราไม่ได้รู้ว่าเราได้ยึดถือว่ามันเป็นเนื้อหนังของเราหรือความเจ็บของเราแต่มันเป็นความยึดถืออยู่โดยอัตโนมัติโดยธรรมชาติโดยไม่รู้สึกตัวตั้งแต่เราเกิดมาเราก็รู้สึกยึดถือสังขารร่างกายเป็นเราเป็นของเราอยู่ตลอดเวลาแต่เราไม่รู้สึกว่าเรายึดถือใครมาบอกว่าแกมันยึดถืออยู่นั่นมันก็ไม่เชื่อเพราะมันไม่มองเห็นในตัวการยึดถือมันจึงอยู่เป็นธรรมดาไปหมดคือยึดถืออย่างเป็นธรรมดาไปหมดมันจึงมีความทุกข์ทันทีเมื่อว่าไอ้สิ่งที่เรายึดถือนี่มันเกิดเปลี่ยนแปลงขึ้นมาหรือมันเจ็บปวดขึ้นมาเนื้อหนังมันไม่สบายเจ็บปวดขึ้นมาก็เป็นทุกข์ทันทีเพราะมันยึดถือกันอยู่ตามธรรมดาแล้วนี้มันก็นำมาถึงความทุกข์ที่เป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือบ้างหรือเพราะมีความยึดถืออยู่แล้วตลอดเวลาบ้างสังขารไหนที่มันใกล้ชิดมากที่สุดจนเนื้อหนังร่างกายของเรามันก็ถูกยึดถือมากและแน่นแฟ้นหรือตลอดเวลาส่วนความรู้สึกคิดนึกมันก็เป็นที่ตั้งความยึดถือเหมือนกันแต่ว่ามันกลับไปกลับมามันกลับกรอกเร็วมันยังเห็นได้ยากแต่แล้วมันก็มีไว้สำหรับยึดถือเป็นที่ตั้งแห่งความยึดถืออยู่ตลอดเวลามันสังขารทั้งหลายนี่เป็นทุกข์เพราะว่ามันนำมาซึ่งความทุกข์แก่บุคคลผู้ยึดถือและเป็นได้อย่างนี้ทั้งสองสังขารเชื่อสังขารที่ไม่มีวิญญาณครองเป็นก้อนหินนี่ลองไปรักมันก็สงวนมือเดี๋ยวมันก็ที่มีความทุกข์เป็นไฟเกิดขึ้นในใจอย่างเขาจัดสวนหินไว้สวยๆลองไปเตะต้องให้กระจายเขาก็ตีหัวแตกเพราะเจ้าของเขารักไอ้ก้อนหินเหล่านั้นหรือว่าเพชรพลอยที่คนโง่เอามาแขวนให้ตามหูตามคอเนี่ยลองไปทำอะไรเขาสิเขาก็โกรธมันก็เป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือทั้งที่มันเป็นเพียงก้อนหินที่คนเขาตีราคาด้วยความโง่ความหลงว่ามันอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ก็จะนำมาซึ่งความทุกข์แม้มันจะเป็นสังขารที่ไม่มีใจครองถ้ามันเป็นสังขารที่มีใจครองเช่นบุตรภรรยาสามีนี่ลองไปนั่นก็จะมีเรื่องมากกว่านี้อีกนั่นเรียกว่าสังขารมันเป็นทุกข์ในความหมายที่สี่ที่นำมาซึ่งความทุกข์แก่บุคคลผู้ยึดถือความหมายนี้ต้องการที่สุดต้องเรียกเป็นความหมายพิเศษต้องกำหนดจดจำไว้ให้ดีเพราะปัญหามันอยู่ที่นี่ถ้าไม่ยึดถือก็ไม่เป็นไรพอยึดถือก็จะมีความทุกข์แต่แล้วมันเป็นที่ตั้งในความยึดถือมันยั่วให้ยึดถือแล้วมันก็ยึดถือมาจนชินตั้งแต่เกิดมานี่คือความหมายที่สี่พิเศษที่เราไม่มองเห็นว่าสังขารเป็นทุกข์เรากลับมองเห็นว่าน่ารักน่าพอใจหรือว่าเป็นสุขมีเพชรนินจินดาก็หมายเป็นสุขมีเงินมีทองก็เป็นสุขมีภรรยาสามีก็เป็นสุขอะไรก็เรียกว่าเป็นสุขตรงกันข้ามความทุกข์เมื่อมองเห็นเป็นสุขกลับตรงกันข้ามกันอยู่อย่างนี้มันก็เกิดเป็นโท
ที่ตั้งที่อาศัยของความยึดถือขึ้นมาเป็นที่ตั้งที่อาศัยว่าจะสุขนั่นเองไม่ใช่อาศัยเพื่ออะไรมันเป็นที่ตั้งที่อาศัยของจิตที่จะเข้าไปตั้งไว้อาศัยว่าจะสุขที่ตรงนี้จะมีสิ่งนี้เป็นความสุขมันเห็นมันไม่เห็นว่าเป็นทุกข์มันเห็นตรงกันข้ามเป็นความสุขเกิดเป็นที่ตั้งที่อาศัยขึ้นมานี่ถ้าคนมันมีปัญญาได้ศึกษามาดีมันก็มองเห็นว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นมันตรงกันข้ามที่เป็นทุกข์ในความหมายใดความหมายหนึ่งหรือทั้งสี่ความหมายเนี่ยพอเห็นในสิ่งเหล่านี้เป็นทุกข์แล้วมันก็ไม่มีที่ตั้งที่อาศัยของจิตที่จะเข้าไปตั้งอาศัยแต่สิ่งนั้นในสิ่งนั้นเพื่อสิ่งนั้นจิตก็เป็นอิสระจากสิ่งนั้นไอ้ภาวะอย่างนี้เขาเรียกว่าอัปปนิหิตะวิโมกข์หรือเป็นนิพพานชนิดหนึ่งด้วยเหมือนกันอัปปนิหิตะแปลว่าไม่มีที่ตั้งที่อาศัยถ้าไปจดตรงไหนเป็นทุกข์ตรงนั้นหรือว่าไปจดตรงไหนเป็นไฟตรงนั้นแล้วจะไปตั้งอาศัยลงไปที่ไหนได้อย่างไรนี่สังขารทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นอย่างนั้นไปจดเข้าที่สังขารไหนก็เป็นไฟตรงนั้นคือเป็นทุกข์ตรงนั้นนี่จิตมันก็ถอยห่างจากการที่เข้าไปตั้งอาศัยในสังขารใดๆหมดภาวะอย่างนี้จะเรียกว่าอัปปนิหิตะวิโมกข์คือหลุดพ้นเพราะไม่มีที่ตั้งอาศัยเพราะจิตมองเห็นความไม่มีที่ตั้งอาศัยในสังขารทั้งปวงเห็นความเป็นทุกข์นี้จิตนี้ก็จะเป็นอัปปนิหิตะวิโมกข์ก็หลุดพ้นจากความทุกข์ด้วยเหมือนกันเมื่อคนหนึ่งเขาจะหลุดพ้นด้วยอนิมิตตวิโมกข์เห็นไม่เที่ยงก็ได้แต่คนนี้จะหลุดพ้นเพราะอัปปนิหิตะวิโมกข์เห็นเป็นทุกข์ไม่ไปแตะเข้าที่ตรงไหนไม่ทราบไปแตะเข้าที่ตรงไหนไม่มีที่ตั้งที่อาศัยที่จะไปยึดเอาความสุขหรือมีความสุขเพราะเห็นความทุกข์ในสังขารทั้งปวงอาทะนิพพินทติทุกเขเมื่อนั้นก็จะเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์เอสะมัคโควิสุทธิยานี่ก็เป็นทางแห่งความหมดจดทีนี้ก็มาถึงเรื่องลักษณะที่สามมาถึงลักษณะที่สามเรียกว่าอนัตตาอนัตตานี่อธิบายกันตามพอใจมากเกินไปจนไม่รู้จะเอาอย่างไรกันแน่ก็เลยพาราคาซังกันอยู่อย่างนั้นโดยมากเอาตามตัวหนังสือกันจริงๆแล้วก็ต้องว่าไม่ใช่อัตตาอนัตตาแปลว่าไม่ใช่อัตตาแปลว่าไม่หรือไม่ใช่อัตตาแปลว่าอัตตาถ้าแปลอัตตาจริงก็แปลว่าตนทีนี้อนัตตาก็ต้องแปลว่าไม่ใช่ตนเป็นอะไรก็ไม่รู้ช่างหัวมันจะเป็นอะไรก็ตามใจมันแต่มันไม่ใช่ตนเท่านั้นพอแล้วมันไม่ใช่ตนมันมีเยอะแยะไปมันมีอยู่เกิดดับอยู่อยู่ก็ล้วนแต่ไม่ใช่ตนท่านบอกว่าสัพเพธัมมาอนัตตานี่กว้างไปถึงสังขารและวิสังขารจะเป็นสังขารก็ดีไม่ใช่สังขารก็ดีล้วนแต่ไม่ควรถือว่าตนเพราะมันไม่ใช่ตนไม่มีความหมายแห่งความเป็นตนบาลีก็แปลออกไปว่าสัพเพธัมมาอนัตตาธรรมทั้งหลายทั้งปวงคือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงสังคตธรรมก็ดีอสังคตธรรมก็ดีนี่จะว่าอนัตตาไม่ใช่ตน นี่จะมองดูกันว่าไม่ใช่ตนเป็นข้อแรกเราจะรู้ว่าที่ว่าต้นนั่นคืออย่างไร ต่อตามความรู้สึกของคนทั่วไปของสัตว์ทั่วไปถ้าว่าเป็นตนเป็นกูเป็นตัวกูแล้วก็ มันก็ควรจะเป็นตัวเป็นตนเป็นตัวกูได้ตามที่ตัวกูต้องการเดี๋ยวนี้ว่าตัวกูถ้าทำไมไม่อยู่ในอำนาจของตัวกูกลับเป็นปฏิปักษ์ตรงกันข้ามเช่นว่าร่างกายนี้เป็นของกู
ตัวกูคือจิตอย่างนี้เป็นต้นมันก็เลยเหลวหมดร่างกายนี้ก็ไม่อยู่ตามอำนาจของจิตแต่จิตนี้ก็ไม่คงแต่ร่องแต่รอยไม่อยู่ในอำนาจของตัวเองก็เรียกว่ามันไม่มีส่วนไหนที่ควรจะเรียกว่าเป็นตัวตนตัวกูหรือตัวเรามันมีแต่สิ่งที่ไม่เป็นไปตามความต้องการของจิตนั้นซึ่งแม้แต่จิตนั่นเองมันก็ไม่ไปตามความต้องการของจิตนั้นก็คือมันไม่ใช่ตนอยู่ที่จิตนั้นแล้วที่สิ่งที่จิตนั้นต้องการก็ยิ่งไม่ใช่ตนอีกเพราะจิตมันคือคนบ้าที่สิ่งที่คนบ้าต้องการมันก็ยิ่งบ้ากันใหญ่ที่เราจะรู้ว่าทั้งข้างนอกทั้งข้างในทั้งตัวจิตทั้งตัวเจตสิกทั้งตัวร่างกายตามมันก็ไม่มีส่วนไหนที่จะเรียกว่าเป็นของตนหรือเป็นตัวตนได้ไม่ใช่ตนนะฟังอย่างนี้พอมันเนื่องกันจึงจะเป็นของตนเพราะจิตไม่ใช่ตนของจิตร่างกายก็ไม่ใช่ตนของร่างกายที่จิตที่คิดนึกได้มันเอาตัวเองเป็นตนบ้างเอาร่างกายเป็นของตนบ้างมันก็เป็นเรื่องลมๆแรงๆอนัตตาเพราะว่าที่มีอยู่ทั้งหลายทั้งปวงนั้นน่ะไม่ใช่ตนความไม่มีทุกข์ความดับทุกข์นั้นมันก็เป็นธรรมชาติของธรรมชาติไม่เป็นตัวตนของใครตามหลักพุทธศาสนาสอนให้ถืออย่างนี้ให้คิดอย่างนี้แต่ว่าลัทธิอื่นศาสนาอื่นอาจจะสอนอย่างอื่นจะสอนหน่อยดับทุกข์ได้ภาวะอันนั้นเป็นตัวตนของตนอย่างนี้ก็มีแต่พระบาลีในพระพุทธศาสนานี่ชัดอยู่แล้วว่าธรรมทั้งปวงไม่ใช่ตนมันสังขารก็ดีวิสังขารก็ดีก็ไม่ใช่ตนสังขตธรรมก็ดีอสังขตธรรมก็ดีไม่ใช่ตนความทุกข์ก็ไม่ใช่ตนความดับทุกข์ก็ไม่ใช่ตนจิตที่คิดนึกอะไรได้ก็ไม่ใช่ตนสิ่งที่จิตคิดนึกได้ก็ไม่ใช่ตนการเนื่องกันระหว่างสิ่งทั้งสองก็ไม่ใช่ตนปฏิกิริยาอะไรต่างๆเกิดขึ้นมาก็ไม่ใช่ตนมันปฏิเสธหมดอย่างนี้ไม่ใช่ตนมีแต่สิ่งที่ไม่ใช่ตนมีแต่สิ่งที่ไม่ใช่ตนนี่ยอมรับว่ามีเปลี่ยนแปลงก็ตามไม่เปลี่ยนแปลงก็ตามแต่ว่าไม่ใช่ตนหรือไม่ใช่สิ่งที่ควรเรียกว่าตนจะมีอย่างไหนอย่างไรอีกอย่างก็ล้วนแต่ไม่ใช่สิ่งที่ควรเรียกว่าตนเรียกว่าอนัตตาจะขยายความไปให้มากกว่านี้เท่าไรก็ได้แต่ใจความสำคัญมันอยู่เท่านี้ตรงนี้มีไปหมดทุกอย่างมีเป็นเท่าไรตามใจแต่ทุกอย่างไม่ควรไม่มีสิ่งไหนที่ควรเรียกว่าตนมีแต่สิ่งที่ไม่ควรเรียกว่าตนเพราะนั้นจึงว่าทุกสิ่งไม่ใช่ตนไม่ใช่ของเราบาลีมีว่าเนตังมะมะไม่ใช่ของเราเงินของยืมชั่วคราวคนไปยืมของเข้ามาเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตไม่โกงไม่เขาก็ต้องเอาไปคืนอย่างนี้ก็เรื่องมันเหมือนกับของยืมชั่วคราวไม่ใช่เป็นเราบาลีว่าเนโสหามัตสมินั่นมิใช่เป็นเรานี่เปรียบเหมือนของรู้สึกในความฝันมันบ้าไปพักหนึ่งเมื่อยังเป็นความฝันอยู่เป็นเรื่องเป็นราวเป็นตัวเป็นตนพอตื่นขึ้นมาจากฝันตื่นขึ้นมาจริงๆมันก็ไม่มีไอ้ที่เคยคิดว่าเป็นตัวเราตัวตนเรานั้นเลยหายไปหมดเหมือนกับว่ามันเหมือนของในฝันวันนั้นมันไม่ใช่ตัวตนของเรานี่รวบหมดเลยทั้งไม่ใช่ตัวตนแต่ทั้งไม่ใช่ของเรานะเนโสอัตตาบาลีว่านะเนโสอัตตานั่นไม่ใช่ตนของเราเพราะว่ามันไม่อยู่ในอำนาจของเรา
ถ้าเป็นเราเป็นตัวตนของเรามันต้องอยู่ในอำนาจของเรานี่ตัวเราเองมันก็ไม่มีตัวตนมันก็ไม่มีอำนาจอะไรก็เลยเว้งคว้างอยู่ว่างกันไปหมดนี่เห็นอย่างนี้ก็คือเห็นอนัตตาทุกอย่างอย่าว่าแต่ที่เป็นเนื้อหนังร่างกายน่าเป็นจิตใจคิดนึกได้ก็ไม่ใช่ตนด้วยความดับของไอ้สิ่งทั้งหมดนี่ที่เรียกว่านิพพานคือไม่ยึดถืออะไรเลยเป็นจิตที่ว่างจากความยึดถือภาวะที่ว่างจากความยึดถือนั่นก็ไม่ควรเอามาเรียกว่าตัวตนนี่เรียกว่ามันว่างทำทั้งหลายทั้งปวงว่างจากอะไรว่างจากความหมายของความเป็นตนว่างจากความหมายของความเป็นของตนก็เรียกว่าว่างจากอัตตาแล้วว่างจากอัตตนิยาว่างจากตัวตนว่างจากของตน เมื่อเห็นว่างอย่างนี้จิตโตปราศจากความยึดถืออย่างที่ตรัสว่าเมื่อโลกเมื่อเห็นโลกโดยความเป็นของว่างจากตัวตนหรือจากของตนเมื่อนั้นจิตก็ไม่ยึดถืออะไรจิตในภาวะอย่างนี้เขาเรียกว่าสุญญตวิโมกข์คือความหลุดพ้นใช้อำนาจของการเห็นสุญญตาคือความว่างคือเห็นอนัตตานั่นเองเป็นอนัตตาแล้วเห็นว่าว่างจากตัวตนจิตนั้นหลุดพ้นจากการผูกพันทั้งปวงเพราะว่ามันเห็นความว่างจากตัวตนในสิ่งทั้งปวง อย่างนี้เป็นความหลุดพ้นเพราะอำนาจของการเห็นความว่างเป็นหลักสุดท้ายเป็นหลักสำคัญเป็นหลักทั่วไปที่ว่าจะหลุดพ้นกันจริงๆอย่างมีรากฐานสมบูรณ์ก็เป็นเรื่องของการเห็นอนัตตาเรียกว่าสุญญตวิโมกข์แต่เมื่อเล็งถึงวิโมกข์แล้วมันก็ได้ทั้งนั้นถ้าเห็นอนิจจังมันก็ย่อมจะเห็นสุญญตาเพราะมันอนิจจังไปหมดจะมีตัวตนที่ไหนถ้าเห็นทุกขังมันก็เห็นว่างไปหมดเหมือนกันมันไม่มีอะไรมันมีแต่ความทุกข์มันไม่มีตัวตนมันก็เห็นสุญญตาเห็นว่างด้วยเหมือนกันบางคนมาตั้งต้นขึ้นมาจากการเห็นไม่เที่ยงที่ใช้เห็นการไม่เที่ยงนี้เป็นรากฐานก็หลุดพ้นได้แต่บางคนเขาไม่ถนัดหรือไม่สะดวกหรือไม่พร้อมที่เป็นอย่างนั้นมันมีโอกาสจะเห็นความทุกข์มันก็เห็นความทุกข์แล้วมันก็หลุดพ้นได้เหมือนกันที่บางคนก็มีปัญญามากกว่านั้นมองเห็นอนัตตาลึกลงไปมันก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นมันก็หลุดพ้นเหมือนกันนั่นควรจะถือว่าการเห็นอนิจจังก็เอาตัวรอดได้การเห็นทุกขังก็เอาตัวรอดได้การเห็นอนัตตาก็เอาตัวรอดได้แต่การพูดอย่างนี้อาจจะผิดกันกับที่คนอื่นหรือที่อื่นหรือบางคนเขาพูดก็ได้เดี๋ยวนี้พูดตามเหตุผลที่มันมีอยู่ในตัวแล้วยังมีหลักฐานเด็ดเล็ดยืนยันอีกว่าคนสมัยโบราณเขายอมรับว่าพระนิพพานมี3อย่างอย่างนี้ก็ในภาพสมุดคอยหรือภาพผนังโบสถ์สมัยโบราณนั่นเขาจะเขียนรูปพระนิพพานเป็นแก้ว3 ดวงดวงหนึ่งเรียกว่าอนิมิตตวิโมกข์ดวงหนึ่งเรียกว่าอัปปนิหิตวิโมกข์ดวงหนึ่งเรียกว่าสุญญตวิโมกข์เรามองดูก็เห็นจริงเพราะถ้าเห็นอนิจจังจริงๆมันก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นเห็นทุกขังจริงๆมันก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นเห็นอนัตตาจริงๆมันก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วแต่ว่าอุปนิสัยจิตใจโอกาสอินทรีย์ความสามารถในของคนคนหนึ่งมันเหมาะที่จะเห็นมาทางไหนเพราะทุกคนไม่ได้ยืนอยู่ในที่แห่งเดียวกันเขาจะตั้งต้นจากที่มันต่างกันแต่มาสู่จุดหมายเดียวกันคือความหลุดพ้นที่เราเห็นอยู่ว่าไม่ใช่ตัวตนอย่างนี้มันก็เบื่อหน่ายในสิ่งที่เคยคิดว่าตัวตนอาถานิพินทติทุกเขมันก็มีขึ้นมาคือย่อมเบื่อหน่ายในความทุกข์ที่เคยหลง
เอสะมะโควิสุทธิยานี่จะเป็นหนทางความหมดจดคือนิพพานด้วยกันนะแล้วก็เห็นอนิจจังเห็นทุกขังเห็นอนัตตาล้วนแต่เป็นหนทางแห่งความหมดจดด้วยกันทั้งนั้นนี่เรียกว่าเรื่องไตรลักษณ์หรือลักษณะ3ประการเห็นแล้วก็จะเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่เคยหลงเอามายึดถือไว้ว่าตัวตนว่าของตนว่าของรักของตนของเปรียบของตนต่างๆนี่เป็นทางแห่งความวิสุทธิ์คือความหมดจดจากสิ่งเศร้าหมองคือกิเลสคือราคะโทสะโมหะอันนี้ก็มีหรือสิ่งเศร้าหมองมากไปกว่านั้นก็คือความหมักดองสะสมแห่งกิเลสที่เรียกว่าอาสวะบ้างอนุสัยบ้างอย่างนี้ก็เศร้าหมองเหมือนกันหรือจะเรียกว่าเป็นความทุกข์ตัวความทุกข์เป็นตัวเศร้าหมองอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันมันชื่อว่าทางแห่งความบริสุทธิ์นั่นก็คือหมดจดจากกิเลสหรือว่าจากอาสวะหรือว่าจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงแล้วแต่จะเรียกนี่คือผลของการเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ทีนี้ก็อยากจะแนะให้สังเกตอีกอย่างหนึ่งว่าเดี๋ยวนี้คนเขาไม่สนใจเรื่องนี้พอได้ยินว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาเขาก็ว่าเป็นเรื่องของคนโบราณว่าเป็นเรื่องคนโบราณยังไม่หนามันจะว่าเป็นเรื่องของคนโง่นี่เพราะมันโง่เองมันโง่เหลือประมาณโง่ที่แสนจะโง่มันจึงว่าเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตานี่เป็นเรื่องของคนโง่นี่ถ้าที่พูดมาแล้วนี่ขอคิดดูพิจารณาดูคำนวณดูมันเป็นเรื่องของคนโง่หรือยังไงไอ้คนโง่มันจะมองเห็นอย่างนี้ได้หรือยังไง มันต้องมีปัญญาสติมากน้อยมันจึงจะมองเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเพราะฉะนั้นจะต้องถือว่าเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตานี่ไม่ใช่เรื่องของคนโง่นี่ถ้าว่ามีคนสมัยนี้เขาหาเป็นเรื่องของคนโง่มันก็เป็นเรื่องของคนสมัยนี้ที่โง่เกินกว่าโง่คือจะไปหลงรักในสิ่งที่เป็นที่ตั้งแห่งความหลงรักเพื่อทรมานตัวเองให้มันเจ็บปวดให้สะสมนั่นนี่จะมันโง่เกินกว่าที่จะโง่แล้วมันก็หาว่าคนที่ไม่เป็นอย่างนั้นกลายเป็นคนโง่เพราะว่าเขาชอบอีกอย่างหนึ่งที่ถ้าว่าจะมองดูกันอีกทางหนึ่งด้วยความหวังดีก็จะมองเห็นว่าถ้าคนเรามีความรู้เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาถ้าคนเราจะไม่เบียดเบียนกันอย่างนี้คือไม่เบียดเบียนตัวเองให้เป็นทุกข์เป็นร้อนเหมือนตกนรกทั้งเป็นอย่างนี้แล้วก็จะไม่เบียดเบียนผู้อื่นให้พลอยเดือดร้อนระส่ำระสายทุกหัวระแหงไม่หยุดไม่หย่อนเหมือนอย่างที่กำลังทำอยู่ในโลกเวลานี้เนี่ยเพราะมันไม่เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทุกศาสนาอาจจะสอนอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่แล้วโดยไม่รู้สึกตัวที่เห็นชัดๆอยู่ศาสนาพุทธศาสนาหรือที่มันเครือเดียวกันกับพุทธศาสนาก็ยังสอนอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างยิ่งแต่ในศาสนาอื่นเขาก็จะสอนอยู่โดยอ้อมมีผลอย่างเดียวกันที่สอนให้ถือสิ่งใดสิ่งหนึ่งว่าเป็นของตัวเป็นตัวของตัวไม่เห็นแต่ตัวทั้งนั้นนั่นน่ะมันมีผลอย่างเดียวกับการเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาตัวเดี๋ยวนี้พุทธบริษัทต้องการจะเห็นง่ายขึ้นเร็วขึ้นชัดขึ้นทันแต่ความต้องการมากขึ้นจึงสอนระบุลักษณะ3ประการนี้ว่ามีอยู่อย่างนี้เมื่อถ้าคนมองเห็นจริงๆแล้วก็จะหมดความเห็นแก่ตัวเมื่อหมดความเห็นแก่ตัวมันก็ไม่เบียดเบียนตัวเองให้เดือดร้อนคนเรามันเบียดเบียนตัวเองให้เดือดร้อนเพราะความโลภความโกรธความหลงพอเห็นลักษณะ3นี้แล้วมันไม่อาจจะเกิดความโลภความโกรธความหลงมันก็เลยไม่เบียดเบียนตัวให้เดือดร้อน
นี่เป็นข้อแรกที่ได้ก่อนเมื่อเห็นอยู่อย่างนี้มันก็เบียดเบียนคนอื่นไม่ลงเอาเปรียบคนอื่นไม่ลงหรือมันเห็นเป็นของบ้าบอเสียอีกที่จะไปเบียดเบียนคนอื่นเพราะเมื่อตัวเองไม่มีความทุกข์แล้วมันก็ควรจะพอใจแล้วก็เลยไม่เบียดเบียนคนอื่นนั้นผู้ที่เห็นธรรมะนี้เรียกว่าจะไม่มีการเบียดเบียนทั้งแก่ตนเองและผู้อื่นเดี๋ยวนี้เขาเห็นเป็นของคือพระของคนโบราณและเป็นของคนโง่ไปเสียโดยไม่รู้จักตัวเองว่าเป็นคนโง่นี่โลกนี้มันก็เต็มไปด้วยคนโง่ที่ไม่รู้จักอนิจจังทุกขังอนัตตามากขึ้นโลกนี้ก็ต้องเป็นไฟที่เผาผลาญถูกเผาผลาญอยู่ด้วยอำนาจของกิเลสมากขึ้นเป็นธรรมดาถ้าใครยังมีปัญญาอยู่ยังซื่อตรงสุจริตอยู่ก็รีบมองเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วมันยังเป็นสิ่งที่ยังใช้ได้แม้กระทั่งในสมัยนี้ในการที่จะช่วยบำบัดความทุกข์ยากลำบากทั้งหลายทั้งปวงนี่เป็นเรื่องไตรลักษณ์หรือลักษณะ3ประการเราได้พูดเรื่องรัตนะ3ประการพระพุทธธรรมประสงค์แล้วได้พูดเรื่องสิกขา3ประการคือศีลสมาธิปัญญาแล้วก็ได้พูดเรื่องโลกุตตรธรรม3ประการคือมรรคผลนิพพานในวันนี้เราพูดเรื่องลักษณะ3ประการซึ่งเมื่อบุคคลเห็นแล้วก็จะชื่อว่าเดินไปตามทางของความบริสุทธิ์เพื่อการบรรลุมรรคผลนิพพานจะทำให้ทุกอย่างง่ายข้าวในการจะดับทุกข์ทั้งปวงเป็นเรื่องหนึ่งในบรรดาเรื่องทั้งหลายที่ควรจะเอามาซักซ้อมความเข้าใจให้แจ่มแจ้งขึ้นไว้ในโอกาสแห่งการเข้าพรรษาทุกๆพรรษาขอให้พุทธบริษัททั้งหลายขนขวายในการปฏิบัติอย่างนี้ตามขนบธรรมเนียมประเพณีตามพระพุทธประสงค์หรือตามที่ว่าตัวเองมันก็ควรจะดับทุกข์ให้แก่ตัวเองโดยอาศัยธรรมะเหล่านี้ ธรรมเทศนาสมควรแก่เวลาเอวังก็มีโดยประการฉะนี้